ขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสงสารลุกขึ้นไม่ลงมาเลยขนาดนี้ระวังเด้งหัวไปไม่อยากดูเนาะหัวโอ้ยอันตรายผมไม่ลมแรงขนาดนี้เดินมาใกล้ๆเนี่ยไม่เห็นอย่างนี้เป็นไงเนาะต้องกระทืบมันยืดจะใส่เดี๋ยวไปมาเนาะมือก็ยังมาถ่ายไปฟ้าอย่างฟ้าห้องเลยนอนมาดีแล้ว